ตั้ง10 บาทเลยค่ะสั่งเลยค่ะข้าว20เจ้าเด็กแพรจ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะ5 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยจ้าไม่มีหอมก็มีนะให้ตัวเล็กหรือเปล่าอันแหนมเด้อพุทธเจ้าน้ำปลาเอาไหมไม่เอาซอส2เด็กแพรจ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะเด็กแพรอะไร20 บาททุกคนพอมาแบบนี้เรื่องนี้นี่เอาอะไรแพรจ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะบอกมาถ่ายไปเลยตรงนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีจำเจมสั่งเลยค่ะร้านนี้จะทำอะไรให้กินแล้วร้านก็หมดทางละใครวะอะไรดีแล้วทุกคนจ้าร้านต้อง5 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยจ้าเอาเลยจ้าต่อกันเลยข้างหน้าเลยอร่อยนี่อย่ามาทางตรงแบบนี้เดี๋ยวอะไรนะจัดไปอย่าให้เสียจ้ะขอใส่น้ำไปดิ เยอะดีแต่แก้วไม่ได้น้อยชอบปริมาณที่ชอบคุณภาพสั่งได้ ได้หมด ไม่ใช่เรากินเดียวมันกินกาแฟซองมันเหม็นแพรจ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะ น้ำเต้าหู้15 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยจ้ามีอะไรดีแล้วทุกคนจ้า10 บาทเลยค่ะก่อนนะจ๊ะแม่เดี๋ยวคนป่าแล้ว ผมกินแล้วเนี่ย น้ำเต้าหู้ถุง5 บาทเลยจ้าร้อนๆเลย แพร จ้า จ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะมีอะไรดีแล้วทุกคนจ้าแพรจ้าขนมปัง10 บาททุกชิ้นเลยจ้า
โล15แล้ เอ ว อแต่มาสายวันนี้ วันนี้หลวงพ่อมาสาย อะไรดีนะทุกคนจ้าเด็กแค่จ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะตาพี่โค้งอะไรดีพี่แค่จ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะข้าว20ค่ะสั่งเลย 15 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยจ้า เอาตาทิ้งนะครับเอาต่อ เด็กแค่จ้าขนมปัง10 บาทเลยสั่งเลยค่ะอะไรดี กินกระทู้ก็ข้าวเหนียวเลยนะเดี๋ยวรอยายอ้วนสักครู่นะครับ ผม มายายมาตั้งใจอุทิศบุญอุทิศกุศลอุทิศทานเด้อจ้ะสาธุทุกเกียรติกายุโมวะวะอภิวะปนาเสียเลสนิจังพุทธปัจจายิโนกาตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุเจริญบุญเจริญพรเด้อจ้ะขออานิสงส์ผลบุญนี้ให้ทุกโยมมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความโชคดีจ้ะสาธุเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะสาธุอันย่ายเจ้าโอ้เจ้าท่าทอดสุดพร้อมนี่นี่เพื่อเห็ด ไลฟ์สดไลฟ์ส ก็ ด นึกว่านึกว่ามันยากกูส่งที่สิทัศน์ หลวงพ่อไลฟ์สดส่งบังแจ็ค ไลฟ์สดๆเลย บังแจ็ค ค่ะลง YouTube จ้า เด็กแค่จ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะได้ตัวไหนบ้างคะเลยสดหมูหยองสังขยาวนิลาเด็กแค่จ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะ
ของเยอะ จ้าร้อนๆเลยจ้า เป็นไงจ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะอันนี้ดูเลย อะไรดีแล้วทุกคนจ้าเป็นไงจ้าขนมปัง10 บาทเลยค่ะนี่อยากได้ตัวไหนคะอันนั้น20จ้ากล่องเล็ก10 บาทมีข้าวใหม่ๆนะพี่มันมีสินค้าน่าเชื่อเยอะแล้วจะเพิ่มได้จ้ะถ้าเป็นพวกขนมปังเนี่ยมังกะโลมังกรพวกนี้ขาย10 บาทราคาเดียวเลยอันนี้หมดราคาเลยนะคะ 5 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยจ้า นี่ขอแยกร้านก่อนนะคะเส้นใหญ่อยู่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่าลืมขนมนะคะรับอีกทีค่ะ 5 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยจ้า เลือกเลยค่ะ อันนั้น10 บาทจ้า กล่องเล็ก10 บาทจ้ากล่องใหญ่